สวัสดีค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะเอ็มจะมาสอนวิธีการเย็บซองใส่มือถือแบบง่ายๆกันค่ะแบบที่เอ็มจะมาสอนเย็บในวันนี้นะคะจะเป็นซองใส่มือถือที่เป็นแบบฝาปิดลงมาค่ะพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะได้ขนาดตัดผ้าทั้ง3ชิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มเย็บกันเลยค่ะจากในวิดีโอนี้ที่เอ็มจะใช้นะคะเอ็มจะใช้เป็นตัวรุ่น bernette B79 ค่ะรุ่น bernette B79 ตัวนี้นะคะข้อดีของเขาอันแรกเลยค่ะที่ชอบเลยนะคะก็คือจะเป็นหน้าจอระบบสีนะคะแล้วก็เป็นระบบสัมผัสค่ะเวลาที่เราเลือกที่จะเลือกลายอะไรนะคะหน้าจอเขาจะแสดงภาพเสมือนจริงให้เราเห็นก่อนที่เราจะเริ่มเย็บกันเลยค่ะรุ่นนี้นะคะจะมีฐานเพิ่มพื้นที่เย็บเข้ามานะคะสำหรับงานที่ชิ้นใหญ่ๆนะคะจะสบายมากเลยค่ะเราไม่ต้องมาประคองผ้านะคะตัวโต๊ะของเขานะคะจะช่วยทำให้เรามีพื้นที่เย็บที่มากขึ้นค่ะตัวช่วยหนึ่งนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะที่ทำให้เวลาที่เราเย็บงานนะคะออกมาได้ดีนะคะก็คือจะเป็นตัวระบบ Dual Feed นะคะระบบ Dual Feed นะคะจะเป็นตัวช่วยนะคะที่ทำให้เราเย็บผ้า2ชิ้นค่ะแล้วทำให้ผ้า2ชิ้นนะคะไม่เลื่อนออกจากกันค่ะรุ่น B79 นะคะจะมีตัวปุ่มกรรไกรตัดได้อัตโนมัติมาให้เราด้วยค่ะเพียงแค่กดปุ่มนะคะเขาก็จะตัดได้ให้เราทันทีค่ะรุ่น B79 ตัวนี้นะคะจะเป็นระบบยกตีนผีอัตโนมัติขึ้นลงค่ะเพียงแค่กดปุ่มที่ตัวเครื่องเท่านั้นเองค่ะหรือจะใช้ตัวที่ดันเข่านะคะเพื่อยกตีนผีขึ้นลงก็ได้ค่ะซึ่งจะเพิ่มความสะดวกในการทำงานของเราให้มากขึ้นค่ะเริ่มแรกเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาหาขนาดตัดผ้าของเรานะคะขนาดตัดผ้าของเราอะค่ะจะขึ้นอยู่กับขนาดโทรศัพท์ของแต่ละคนนะคะซึ่งขนาดโทรศัพท์ของแต่ละคนจะไม่เท่ากันค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการวัดกันเลยค่ะอย่างโทรศัพท์เครื่องนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะใช้สายวัดนะคะวัดขนาดโทรศัพท์ค่ะตอนช่วงที่เราวัดนะคะวัดเสร็จแล้วเราจดใส่กระดาษไว้นิดนึงนะคะเราจะได้ไม่ลืมค่ะดูจากทางด้านกว้างด้านนี้ก่อนนะคะถ้าอย่างโทรศัพท์เครื่องนี้ค่ะจะอยู่ประมาณสัก7 เซนได้นะคะเราก็จดไว้ก่อนนะคะกว้างอยู่ที่7 เซนค่ะส่วนความสูงค่ะอยู่ที่ประมาณ14 เซนนะคะความหนาของเรานะคะถ้าดูจากตรงนี้ค่ะจะอยู่ที่ประมาณสัก1 เซนค่ะวัดเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาหาขนาดตัดผ้าทีละชิ้นกันค่ะเดี๋ยวเรามาหาขนาดตัดผ้าชิ้นแรกก่อนนะคะชิ้นแรกของเราจะเป็นชิ้นผ้าด้านนอกด้านนี้นะคะเริ่มจากเมื่อกี้ที่เราวัดตัวความกว้างของโทรศัพท์นะคะอยู่ที่7 เซนนะคะหลังจากที่เราได้ค่า7 เซนแล้วนะคะเราจะเผื่อความหนาค่ะของโทรศัพท์นะคะออกมาอีกประมาณเมื่อกี้นี้โทรศัพท์ของเราหนาประมาณ1 เซนนะคะแต่เราจะเผื่อให้เขาค่ะเพื่อที่เวลาที่เราสอดโทรศัพท์มันจะต้องหลวมๆนิดนึงไม่ให้คับนะคะอยู่ที่ประมาณ 1.5 เซนนะคะแล้วก็เราจะเผื่อเย็บค่ะ2 ด้านนะคะเผื่อเย็บ2 ด้านอีก 1.5 เซนนะคะตรงนี้ก็จะรวมกันเป็น3 เซนละเอาไปบวกกับ7นะคะก็จะได้ขนาดตัดผ้าอยู่ที่10ก่อนนะคะคราวนี้ค่ะพอเราเย็บอะค่ะตัวนี้เราจะมีการเย็บกลับออกนะคะแล้วก็มาเย็บประกอบด้านนอกตรงนี้นะคะตามรอยเส้นเย็บ2 ข้างตรงนี้นะคะเราจะเผื่อเย็บตรงนี้อีกอยู่ที่ 0.5 เซนนะคะรวมทั้งหมดค่ะเราจะตัดผ้าด้านกว้างนะคะอยู่ที่ 10.5 เซนค่ะความกว้างได้แล้วนะคะเรามาดูความสูงค่ะความสูงของโทรศัพท์เราอยู่ที่14 เซนนะคะเดี๋ยวเราจะเอา14 เซนนะคะคูณ2ค่ะเพราะว่ามันจะเป็นด้านหน้ากระเป๋ากับด้านหลังกระเป๋านะคะคูณ2เข้าไปอยู่ที่28 เซนนะคะ28 เซนเสร็จค่ะเราก็จะเผื่อเหมือนเดิมเลยค่ะเผื่อในเรื่องความหนาของโทรศัพท์นะคะอยู่ที่ 1.5 เซนค่ะเสร็จแล้วนะคะเราจะเผื่อเย็บประกอบนะคะเผื่อเย็บประกอบตัวฝากระเป๋าเพราะเดี๋ยวเราจะต้องเอาตัวชิ้นฝากระเป๋ามาเย็บประกอบกันนะคะกับเย็บประกอบโดยรอบของตัวกระเป๋านะคะตรงนี้เผื่อเข้าไปรวมแล้วจะอยู่ที่ 1.5 เซนค่ะเราเผื่อ2 จุดแล้วนะคะก็คือเผื่อความหนาของโทรศัพท์ 1.5 เผื่อเย็บประกอบอีก 1.5 ตรงนี้ก็จะรวมเป็น3 เซนเอาไปรวมกับ28 เซนนะคะ28 บวก 3ก็จะอยู่ที่31 เซนค่ะเสร็จแล้วนะคะส่วนต่อไปที่เราจะต้องเผื่อค่ะก็คือเผื่อที่จะเย็บด้านนอกอีกนะคะออกมาอีกอยู่ที่ 0.5 เซนเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ช่วงที่เราใส่โทรศัพท์ลงไปนะคะตรงนี้มันก็จะมีความหนาของตัวโทรศัพท์ของเราจะเผื่อตรงนี้ขึ้นมาอีกนะคะประมาณ1 เซนเพื่อที่เวลาเราติดฝากระเป๋าลงไปแล้วอะค่ะมันจะไม่รั้งหรือว่าดึงโทรศัพท์ของเราลงไปนะคะเมื่อกี้เราอยู่ที่31 เซนนะคะบวกเพิ่มลงไปอีก 1.5 ก็จะรวมกันเป็น 32.5 เซนค่ะขนาดความสูงของผ้าชิ้นนี้ของเราก็จะอยู่ที่ 32.5 เซนค่ะ
สรุปว่าผ้าชิ้นแรกของเรานะคะชิ้นนี้ค่ะเราจะตัดอยู่ที่ขนาด 10.5 นะคะคูณ 32.5 เซน1ชิ้นค่ะชิ้นถัดมานะคะเป็นชิ้นตัวฝากระเป๋าค่ะชิ้นตัวฝากระเป๋าของเรานะคะความสูงค่ะเราจะดูเฉพาะด้านความสูงนะคะความสูงเนี่ยขึ้นอยู่กับเราเลยค่ะว่าเราอยากจะให้ตัวช่วงฝากระเป๋าของเราอะค่ะสูงที่เท่าไหร่นะคะอย่างตัวนี้ค่ะวันนี้เอ็มอยากจะให้สูงอยู่ที่7 เซนนะคะเราจะเผื่อเย็บค่ะเย็บต่อกับตัวผ้าชิ้นกระเป๋านะคะแล้วก็เย็บประกอบนะคะรวม2ด้านนะคะอยู่ที่ 1.5 เซนนะคะเราก็เอา7บวกกับ 1.5 เซนความสูงตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 8.5 เซนค่ะส่วนความกว้างค่ะเราจะใช้ความกว้างเดิมของชิ้นตัวกระเป๋าหน้าของเราก็คือ 10.5 เซนค่ะสรุปชิ้นนี้เราจะตัดผ้าอยู่ที่ 10.5 คูณ 8.5 เซนค่ะชิ้นสุดท้ายนะคะคือผ้าชิ้นซับในของเราด้านในนะคะผ้าชิ้นซับในของเราอะค่ะเราจะตัดขนาดความกว้างนะคะอยู่ที่ 10.5 เท่ากับชิ้นนอกของเราตัวนี้เลยค่ะความกว้างนะคะส่วนความสูงค่ะจะเท่ากับเมื่อเราเย็บต่อนะคะชิ้นปากกระเป๋ากับชิ้นตัวกระเป๋าเข้าไปเรียบร้อยแล้วอะค่ะเราก็วัดค่ะว่าได้ค่าความสูงที่เท่าไหร่นำมาตัดเป็นผ้าตัวชิ้นนี้ค่ะได้ขนาดตัดผ้าทั้ง3ชิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มเย็บกันเลยค่ะผ้าทุกชิ้นนะคะที่เราจะเย็บค่ะให้เรานำไปรีดติดผ้ากาวนะคะให้เรียบร้อยก่อนค่ะขั้นตอนแรกเลยนะคะเราจะเอาชิ้นตัวกระเป๋านะคะกับชิ้นฝากระเป๋านะคะประกบผ้าหน้าถูกกับหน้าถูกค่ะเข้าด้วยกันค่ะแล้วก็เย็บต่อชิ้นตัวฝากระเป๋าค่ะเย็บต่อด้วยเส้นตรงนะคะจากตัวริมผ้าเข้ามาจนถึงแนวเส้นเย็บอยู่ที่ 0.7 มิลค่ะเสร็จแล้วนะคะเรารีดแบะตะเข็บออกนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาวาดค่ะตัวฝากระเป๋ากันค่ะตัวฝากระเป๋าตัวนี้ของเราค่ะขึ้นอยู่กับดีไซน์ของแต่ละคนได้เลยนะคะว่าอยากจะให้โค้งแค่ไหนหรือว่าอยากจะได้เป็นลายสี่เหลี่ยมตรงลงมาสามเหลี่ยมตรงลงมาได้หมดเลยค่ะเราจะเผื่อตะเข็บนะคะทั้ง2ด้านค่ะเผื่อตะเข็บเย็บ2ด้านนะคะด้านละ 0.7 มิลนะคะวัดเข้ามานะคะ 0.7 มิลค่ะนะคะส่วนความสูงค่ะเมื่อกี้นะคะเอ็มอยากให้สูงอยู่ที่ประมาณ7 เซนค่ะเราก็ลากลงมานะคะอยู่ประมาณสัก7 เซนค่ะส่วนโค้งค่ะเราอยากจะโค้งมากโค้งน้อยเท่าไหร่นะคะขึ้นอยู่ที่เราได้เลยค่ะเท่านี้เราก็จะได้ตัวแพทเทิร์นชิ้นฝากระเป๋านะคะอยากได้โค้งประมาณไหนหรือว่าอยากจะทำเป็นตัวแค่สี่เหลี่ยมเราก็วาดได้เลยนะคะแต่ต้องเหลือเผื่อตะเข็บนะคะโดยรอบที่เราจะเย็บนะคะอยู่ที่ 0.7 มิลค่ะเสร็จแล้วนะคะเราจะเอาผ้าชิ้นซับในนะคะประกบด้านถูกกับด้านถูกนะคะของตัวผ้าชิ้นนอกค่ะเข้าด้วยกันค่ะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปเย็บโดยรอบเลยนะคะโดยที่เราจะเย็บเผื่อตะเข็บอยู่ที่ 0.7 มิลนะคะแล้วเหลือช่องกับผ้าที่ตรงช่วงปากกระเป๋าค่ะประมาณ5 เซนค่ะช่วงฝากระเป๋านะคะเราก็จะเห็นว่ามันเป็นเหลือตัวผ้าของเราตรงนี้นะคะให้เราตัดออกนะคะให้เหลือตะเข็บอยู่ที่ 0.7 มิลค่ะช่วงที่เป็นตัวเข้ามุมตรงนี้นะคะให้เราตัดผ้าออกฉลับออกนะคะเพื่อที่จะลดความหนาของผ้านะคะออกทุกมุมค่ะเวลาที่เรากลับผ้าออกมาแล้วนะคะผ้าจะได้ไม่กองตรงมุมค่ะส่วนผ้าที่โค้งตรงนี้นะคะให้เราขีดผ้าเปิดออกค่ะกับผ้าด้านถูกออกมานะคะตรงที่ช่องเว้นช่องกับผ้าไว้ค่ะกลับออกมาเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราจะนำตัวนี้นะคะไปรีดให้เรียบก่อนค่ะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเย็บปิดช่องกับผ้าตรงนี้นะคะเย็บกดนะคะเข้ามาประมาณสัก3 มิลค่ะเย็บตรงช่วงปากกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะพับนะคะพับครึ่งนะคะเป็นด้านหน้ากับด้านหลังของตัวกระเป๋านะคะเวลาที่เราพับนะคะตรงช่วงตรงนี้นะคะให้เหลือตรงนี้ไว้ช่วงสักประมาณ1 เซนนะคะเวลาที่เราใส่ตัวโทรศัพท์ลงไปแล้วอะค่ะแล้วปิดฝามันจะได้ไม่ล้างกันค่ะ
จับประกบกันนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะเย็บวนโดยรอบนะคะเย็บกดวนโดยรอบนะคะตะเข็บประมาณ 0.3 มิลค่ะเดี๋ยวเอ็มจะเปลี่ยนเป็นตัวตีนผีที่มาพร้อมจักรนะคะตีนผีตัวนี้จะเป็นตีนผีสอยค่ะนะคะเอ็มจะใช้ตัวกั้นของตัวตีนผีตัวนี้นะคะกั้นตัวขอบผ้าของเรานะคะเพื่อที่เวลาเราเย็บวนนะคะหรือเย็บกดแล้วนะคะจะสะดวกง่ายมากขึ้นค่ะเดี๋ยวเราปรับค่าความถี่ของตะเข็บนะคะให้เยอะขึ้นนิดนึงนะคะเพราะว่าตัวผ้าของเราที่ซ้อนทับกันนะคะจะค่อนข้างหนานะคะอยากให้จักรเดินสะดวกขึ้นนะคะให้ปรับค่าความถี่อะค่ะให้มากขึ้นนะคะเอ็มจะปรับอยู่ที่ประมาณ3 มิลค่ะเท่านี้เราก็จะได้ตัวซองใส่โทรศัพท์มือถือแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำกระดุมปั๊มอย่างนี้นะคะเพื่อตกแต่งกระเป๋าของเรากันค่ะคราวนี้นะคะวิธีทำนะคะเดี๋ยวเอ็มจะใช้เป็นตัวปั๊มกระดุมตัวนี้นะคะไซส์กระดุมที่เอ็มจะใช้ในวันนี้นะคะก็คือไซส์23 มิลคือไซส์ตัวนี้นะคะวิธีทำนะคะเราจะนำตัวแพทเทิร์นนะคะเวลาที่เราซื้อตัวปั๊มกระดุมแบบนี้มานะคะเขาจะมีแพทเทิร์นบอกเราอยู่ด้านหลังค่ะว่าขนาดตัดผ้าของเราค่ะถ้าเราจะใช้ไซส์ไหนให้เราเลือกตัดตามไซส์นั้นนะคะอย่างของเอ็มใช้23 มิลค่ะขนาดตัดผ้าก็คือจะเป็นตัวนี้ไซส์23 มิลนะคะเราก็อาจจะนำไปซีล็อกนะคะแล้วก็มาตัดตามขนาดที่เราต้องการเสร็จแล้วเราก็วาดลงบนตัวผ้าของเราค่ะแล้วเราก็ตัดตามรอยที่เราวาดได้เลยค่ะวิธีปั๊มนะคะก็ทำง่ายมากเลยค่ะนำตัวกระดุมไซส์ที่เราต้องการมานะคะแล้วก็จับใส่ผ้าอย่างนี้นะคะเสร็จแล้วก็กดลงไปนะคะจับผ้านะคะให้หุ้มลงไปค่ะแล้วก็เอาตัวฝาปิดตัวนี้นะคะใส่ลงไปค่ะแล้วเราก็จะใช้ตัวปั๊มกระดุมของเราตัวนี้กดลงไปค่ะเรียบร้อยค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะนำไปเย็บติดกระเป๋าของเรากันค่ะเราจะเย็บยึดตรงนี้เลยก็ได้นะคะหรือว่าเราจะสอยเกี่ยวตัวผ้าในตัวกระดุมอะค่ะสอยติดเลยก็ได้นะคะเราอยากจะสอยติดตรงจุดไหนได้เลยนะคะเย็บกระดุมติดตกแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเย็บกระดุมติดฝากระเป๋ากับตัวกระเป๋านะคะก็หาจุดกึ่งกลางนะคะแล้วก็ดูช่วงตำแหน่งที่เราต้องการค่ะอยากได้ตื้นได้สูงขนาดไหนนะคะแล้วแต่เราเลยค่ะแล้วก็เย็บติดกระดุมลงไปค่ะเสร็จเรียบร้อยค่ะกระเป๋าใส่โทรศัพท์มือถือของเรานะคะลองเย็บดูนะคะทำง่ายมากค่ะใช้เวลาไม่เท่าไหร่เองค่ะหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่เพจ Facebook BERNINA Thailand และสามารถกดติดตามได้ที่ช่อง YouTube BERNINA Thailand ด้วยค่ะ